เรื่องของดิจิ t a ลวอลเล็ต10,000 บาทก็ถกกันไม่จบแล้วฮะถกกันไม่จบแล้วก็ล่าสุดมีทางอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาลตอนนี้เป็นกรรมการด้านวิชาการอยู่ที่พรรคพลังประชารัฐก็เป็นพรรคที่ร่วมในรัฐบาลนี้นะคุณธีรชัยก็โพสต์ Facebook อีกแล้วนะฮะโพสต์บ่อยมากเกี่ยวกับเรื่องดิจิ t a ลวอลเล็ตในทำนองที่ออกมาติติงแล้วก็เตือนนะฮะล่าสุดโพสต์ดิจิ t a ลวอลเล็ตไปตกม้าตายที่ธกส.ชัดเจนมากนะฮะประเด็นสำคัญที่คุณธีรชัยเห็นว่าโครงการดิจิ t a ลวอลเล็ตไม่เข้าเงื่อนไขกฎหมายของพรบธกส.มาตรา 9 ก็เพราะว่า 1. กไก่กำหนดว่าธกส.สามารถให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่เกษตรกรได้สำหรับการประกอบอาชีพเกษตรกรรมหรืออาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับเกษตรกรรมต่อมากำหนดว่าธกส.สามารถให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่เกษตรกรได้สำหรับการประกอบอาชีพอย่างอื่นเพื่อเพิ่มรายได้ต่อมากำหนดว่าธกส.สามารถให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่เกษตรกรได้สำหรับการพัฒนาความรู้ด้านเกษตรกรรมหรืออาชีพอย่างอื่นเพื่อเพิ่มรายได้คำว่าพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรหรือครอบครัวของเกษตรกรคุณธีรชัยบอกว่าในราชกิจจานุเบกษาหน้า 15 วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 42 พรบฉบับที่ 5 ข้อความในคอควายไม่มีวรรคตอนดังนั้นกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรหรือครอบครัวของเกษตรกรจึงถูกบังคับด้วยข้อความที่มาก่อนหน้านั้นก็คือต้องอ่านว่าธกส.สามารถให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่เกษตรกรได้สำหรับการพัฒนาความรู้ในด้านเกษตรกรรมหรืออาชีพอย่างอื่นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรหรือครอบครัวของเกษตรกรโครงการดิจิทัลวอลเล็ตไม่ใช่สำหรับการพัฒนาความรู้นี่นะฮะแล้วก็คุณธีรชัยยังบอกในราชกิจจานุเบกษาหน้า 34 มีนาคม ปี 49 พรบฉบับที่ 6 การให้ความช่วยเหลือนี้ต้องอยู่ในบังคับเงื่อนไขที่ระบุก่อนหน้ากล่าวคือต้องอ่านว่าสามารถให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่เกษตรกรได้เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนมีความเข้มแข็งด้านเศรษฐกิจหรือเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยความช่วยเหลือทางการเงินนั้นมีวัตถุประสงค์ในการสนับสนุนการประกอบอาชีพของเกษตรกรหรือชุมชนและเพื่อส่งเสริมให้มีการพัฒนาผลผลิตหรือผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรหรือชุมชนให้มีประสิทธิภาพสรุปแล้วคุณธีรชัยก็บอกว่าผมเชื่อว่าเลขาคณะกรรมการกฤษฎีกาย่อมจะมองเห็นประเด็นเหล่านี้จึงมีความเห็นว่าดิจิทัลวอลเล็ตจะไปตกม้าตายที่กฤษฎีกาในการตีความเกี่ยวกับธกส.ชัดเจนนี่นะซึ่งมันก็อยู่ในขั้นตอนนี้อยู่นะประเด็นนี้แหละฮะประเด็นเงินที่มาของธกส.นี่แหละที่ทางรัฐบาลเองก็เพื่อความแน่ใจก็ส่งให้กับทางกฤษฎีกาได้ตีความแล้วประเด็นธกส.นี่แหละที่หลายๆฝ่ายก็ติงนะคุณธีรชัยล่าสุดก็ติงผู้ว่าแบงค์ชาติที่ทำเอกสารมาประมาณ5 หน้า 5 แผ่นหนึ่งในนั้นก็มีเรื่องของธกส.ด้วยใช่ไหมว่ามันจะผิดวัตถุประสงค์ไหมผู้ว่าแบงค์ชาติก็ยังแนะนำว่าไปให้กฤษฎีกาตีความน่าจะดีกว่าถูกต้องนี่ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับกฤษฎีกานะฮะแต่อย่างที่เราบอกอะตีความให้ชัดๆเลยอย่าให้แบบคลุมเครือใช่นะอย่าออกมาแบบประเภทว่าก็กฤษฎีกาเห็นว่าขอให้ยึดตามระเบียบวินัยการเงินการคลังและระเบียบของธกส.คือกฤษฎีกาตีความแบบไม่ต้องให้รัฐบาลไปคิดต่อใช่นะต้องแบบนั้นฟันธงไปเลยใช่ฟันธงไปเลยได้ไม่ได้นะไปเอาเงินจากธกส.ไม่ได้ครับเพราะว่าแบบนี้ผิดวัตถุประสงค์การก่อตั้งธกส.หรืออะไรก็ตามแต่นะ2ได้เพราะว่าอะไรก็ว่าไปใช่พูดไปชัดๆเลยนะเวลาติดคุกจะเวลามีปัญหาจะได้โอเคใช่ไหมฮะไล่กันได้ถูกใช่พูดไปชัดๆเลยนะฮะนี่ก็อย่างที่แบงค์ชาติมีหนังสือไปสรุป5 ข้อ4 ข้อความจำเป็นของโครงการผลกระทบต่อเสถียรภาพการคลังของประเทศนะข้อ2แหล่งเงินข้อ3ระบบสำหรับโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทและข้อ
การบริหารจัดการความเสี่ยงต่อการรั่วไหลหรือการทุจริต4 ข้อเท่านั้นนะครับ4 ข้อเท่านั้นซึ่งข้อที่เป็นปัญหาก็คือเรื่องของธกส.เรื่องของแหล่งเงิน แล้วก็ทางผู้ว่าแบงก์ชาตินำเสนอตรงๆว่ารัฐบาลไม่ควรจะไปแจกให้กับคน50 ล้านคนต้องไปแจกให้กับกลุ่มเฉพาะเป้าหมายนะครับเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าครองชีพช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิผลคุ้มค่าและใช้งบประมาณไม่มากขนาดนี้กลุ่มเปราะบางนะฮะกลุ่มเปราะบางซึ่งมีอยู่ทั้งกลุ่มผู้มีรายได้น้อยและเขาก็ถือบัตรสวัสดิการอยู่แล้วมี15 ล้านคนใช้งบประมาณเพียง150,000 ล้านบาทเท่านั้นใช่นะฮะไม่ใช่ไปเอา500,000 ล้านสำหรับคน50 ล้านตรงเนี้ยสำคัญแบงก์ชาตินำเสนอชัดๆเห็นไหมท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะกฤษฎีกาครับชัดๆแบบแบงก์ชาติแบงก์ชาติก็นำเสนอเลยรัฐบาลควรแจกให้คน15 ล้านคนเท่านั้นไม่ควรจะทำแบบนี้เพราะทำแบบนี้คุณใช้เงินเยอะและคุณใช้เงินเยอะจากไหนฮะที่สุดคุณไปเบียดบังเอางบกลางของงบประมาณประจำปีงบกลางเนี่ยเขามีเอาไว้ใช้สำรองเอาไว้ใช้จ่ายกรณีฉุกเฉินหรือว่าเหตุจำเป็นนะครับซึ่งทุกปีเนี่ยมันจะมีแบบนี้ทุกปีจะมีแบบนี้อย่างปีที่เห็นได้ชัดก็คือปีที่เราเจอโควิดใช้งบกลางใช่ไหมอันนั้นคือเหตุฉุกเฉินแล้วไหนจะมีเรื่องของภัยธรรมชาติหรือว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นนะโดยเป็นภัยทางธรรมชาติเรื่องของหน้าแล้งภาวะแห้งแล้งนะหรือว่าถ้าเกิดบ้านเราอาจจะยังไม่มีเหตุแผ่นดินไหวใหญ่ๆใช่ไหมไม่มีก็ดีแล้วนะแต่ว่าเหตุการณ์ภัยพิบัติใหญ่ๆเนี่ยมันมีหรือว่าเหตุการณ์ต้องใช้งบกลางฉุกเฉินเนี่ยมันมีต้องสำรองเอาไว้แต่นี่ถ้าเกิดรัฐจะทำโครงการนี้เล่นเอาเบียดบางงบตรงนี้เนี่ยมาจนเกือบหมดเอาประมาณว่าเอางบกลางมาใช้ก่อนจากนี้ไปปีนี้ปีหน้าเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะเอางบกลางไปใช้ในเหตุฉุกเฉินอะไรแล้วนะอย่าให้เกิดเหตุฉุกเฉินนะเว้ยมันไม่ได้มันไม่ได้เราไม่รู้ไงจะเหตุฉุกเฉินจะมีไหมใช่ไหมแล้วมันจะไปกระทบต่ออันดับความน่าเชื่อถือด้วยถูกต้องทางงบกลางหรือทุนสำรองพวกนี้มันเหลือน้อยเกินไปใช่นะฮะนี่ตรงนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะเพียงแต่ยืนเรียงแถวให้มันดูแบบอุ่นใจก็น่าคิดนะผมว่าก็น่าคิดแต่ก็เข้าใจแล้วว่าอันนี้เป็นโอ้โหนโยบายชูธงของพรรคเพื่อไทยเลยใช่ไหมนโยบายเนี่ยเพราะนโยบายนี้เลยจึงทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้สสถึงเท่านี้141 คนใช่ไหมใช่นี่เพราะนโยบายนี้เลยนะฮะแจกเงิน10,000เนี่ยแล้วมาตอนโค้งสุดท้ายแต่เมื่อวานนี้เนี่ยทางรองผู้ว่าสายการเงินนโยบายรองผู้ว่าการสายนโยบายการเงินของแบงก์ชาติคุณปิติดิษยทัศน์ก็บอกนะครับว่าคือการดำเนินงานตอนนี้ก็มีขั้นตอนที่ต้องส่งไปให้กฤษฎีกาตีความให้ชัดเจนก่อนว่าจะใช้มาตรา28กับมาตรการนี้ได้หรือไม่รวมทั้งเรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับกฤษฎีกาและบอร์ดของธกส.ว่าจะดำเนินการอย่างไรย้ำว่าธนาคารแห่งประเทศไทยดูในแง่ของการกำกับดูแลฐานะทางการเงินทั่วไปไม่ได้มีจุดยืนหรือข้อแนะนำอะไรกับการดำเนินการดิจิทัลวอลเล็ตของธกส.จุดยืนการทำนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตโดยธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ขัดข้องไม่ขัดข้องกับการที่รัฐบาลจะมีการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่เป็นไปในเรื่องของรูปแบบที่อยากจะให้มีการเจาะจงถ้าเป็นไปได้ช่วยกลุ่มที่มีความยากลำบากจริงๆคุ้มค่ากับเม็ดเงินและโดยหลักเศรษฐศาสตร์แล้วถ้ากระตุ้นกับคนที่ขาดจะมีแรงส่งต่อเนื่องสูงกว่าถ้าเป็นไปได้จำกัดทาร์เก็ตก็น่าจะดีและประหยัดงบประมาณนี่นะฮะคือถ้าหากว่าคือแบงก์ชาติหนึ่งก็คือเขาบอกเขาไม่ได้คัดค้านแต่เขาแนะนำว่าคุณไปที่กลุ่มเปราะบาง
ไปที่คนที่เขาจำเป็นจริงๆแบบเฉพาะเจาะจงยิงให้ตรงเป้าไปเลยหนึ่งก็คือเขาเอาไปใช้จ่ายจริงๆแน่นอนสองก็คืองบประมาณที่จะใช้น้อยลงทีนี้พองบประมาณใช้น้อยลงแล้วเนี่ยตัดปัญหาเรื่องธกส.ได้เลยใช่ไหมฮะเพราะไม่ต้องไปวุ่นวายกับธกส.แล้วเพราะเงินนี้น่ะมันมาจาก3ส่วนงบปี67งบปี68แล้วก็ธกส.แต่ถ้าเกิดคุณไปที่กลุ่มเปราะบางที่ผู้ว่าแบงค์ชาติแนะนำเนี่ยไปที่คนถือบัตรสวัสดิการ15ล้านคนก็ใช้150,000 ล้านบาท150,000 ล้านบาทคุณก็ไปใช้งบ67งบ68ก็พอใช่ไหมมันไม่ต้องมายุ่งกับธกส.แล้วด้วยก็ไม่ต้องส่งใครไปตีความอีกแล้วนี่นะแต่นี่มันต้องลองดูว่ามันจะยังไงต่อไปเพราะพอผู้ว่าแบงค์ชาติออกมาแบบนี้เมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็นปลัดคลังคุณลวรนหรือว่าทางคุณเผ่าภูมิเองก็ดูเหมือนว่ามันก็เป็นเรื่องที่ผู้ว่าเคยพูดอยู่แล้วใช่มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ